สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องประชาชนและก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับเข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือศบทกประจำวันที่25กรกฎาคม2568นะครับในส่วนแรกนะครับในเรื่องของความมั่นคงที่ผมอยากจะให้ข่าวกับทางพี่น้องประชาชนนะครับได้รับทราบก็คือเป็นการอัปเดตหรือการติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากการปะทะตามแนวชายแดนนะครับเรื่องแรกก็คืออยากจะขอแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียที่เกิดขึ้นต่อพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับจากการโจมตีของฝ่ายกัมพูชาซึ่งเริ่มยิงมายังกำลังของฝ่ายไทยเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับตามที่ปรากฏเป็นข่าวแล้วนะครับทำให้ฝ่ายไทยนั้นจำเป็นต้องตอบโต้แล้วก็จากการปะทะดังกล่าวครับการปะทะดังกล่าวแน่นอนครับเป็นเหตุที่ไม่คาดคิดทำให้ฝ่ายเราไม่สามารถแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนได้ล่วงหน้านะครับแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์การปะทะก็คงยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้นะครับจึงอยากแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนของทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชานะครับซึ่งถือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสู้รบหรือการปะทะในครั้งนี้นะครับที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนของทั้งสองฝั่งให้อพยพออกจากพื้นที่การรบนะครับเพื่อลดหรือป้องกันความเสียหายข้างเคียงหรือ collateral damage ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับสำหรับยอดผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บของฝ่ายไทยนะครับที่เป็นพลเรือนณวันที่25กรกฎาคม2568นะครับณเวลา 9 นาฬิกาวันนี้นะครับก็มียอดรายงานมาว่าในส่วนของพลเรือนนั้นมียอดผู้เสียชีวิตทั้งหมด14รายนะครับบาดเจ็บสาหัส7รายด้วยกันแล้วก็บาดเจ็บปานกลาง13รายบาดเจ็บเล็กน้อย11รายนะครับ11รายรวมทั้งสิ้น45รายด้วยกันครับทางกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยจังหวัดต่างๆนะครับทั้ง4จังหวัดสุรินทร์อุบลราชธานีศรีสะเกษและบุรีรัมย์ก็ได้ทำการอพยพประชาชนไปแล้วกว่า 130,000 คนนะครับนั่นก็คือเกือบ100%ของประชาชนในพื้นที่นะครับโดยจังหวัดก็ได้จัดเตรียมศูนย์พักพิงอพยพผู้ลี้ภัยซึ่งสามารถรองรับประชาชนได้กว่า 300,000 คนนะครับรวมทั้งจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบเพื่อดูแลความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงทรัพย์สินของประชาชนด้วยนะครับนอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้อพยพผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ออกจากโรงพยาบาลที่อยู่ในรัศมีของการโจมตีนะครับแล้วก็ที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งหมด11แห่งด้วยกันนะครับ4แห่งในจำนวนนั้นก็คือได้ปิดการทำการไปโดยปริยายนะครับเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงต่อการถูกโจมตีนะครับออกจากพื้นที่แล้วนะครับทางประชาชนก็ได้โดยเฉพาะทางผู้ป่วยในนะครับรวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ก็ได้อพยพออกจากพื้นที่ตรงนั้นแล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยทั้งผู้เสียชีวิตทุพพลภาพแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับทางราชการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับทางกรมป้องกันภัยและบรรเทากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.นะครับรวมทั้งสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็ได้กำหนดแนวทางตามระเบียบของราชการนะครับในการช่วยเหลือประชาชนนะครับโดยจัดสรรงบประมาณและก็กองทุนต่างๆที่สามารถจัดหาได้นะครับที่เกี่ยวข้องเข้าทำการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งแน่นอนครับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทางสบทกจะชี้แจงให้ทราบต่อไปนะครับจากที่ปรากฏเป็นข่าวในการโจมตีของฝ่ายกัมพูชานะครับก็ได้โจมตีไปยังสถานที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะสถานที่เช่นโรงพยาบาลซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่เราช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเป็นการละเมิดต่ออนุสัญญาเจนีวานะครับแล้วก็เป็นการปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรมนะครับซึ่งทางฝ่ายไทยก็ขอประท้วงและประณามอย่างรุนแรงในโอกาสนี้ด้วยอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตอัปเดตสถานการณ์การปะทะนะครับณเวลา 08:30 นาทีของวันนี้นะครับทางฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงมีการใช้อาวุธหนักแล้วก็อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลโจมตีขอบหน้าพื้นที่การปะทะและพื้นที่ส่วนหลังนะครับของฝ่ายไทยซึ่งทำให้พื้นที่ส่วนหลังซึ่งมีประชาชนชาวบ้านนะครับอยู่อาศัยอยู่ได้รับผลกระทบนะครับแน่นอนครับโรงพยาบาลก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบตรงนั้นด้วยนะครับจากการพิสูจน์ทราบในวันนี้การปะทะก็ยังคงมีอยู่นะครับในพื้นที่ทั้งหมด12แห่งด้วยกันอาทิ
พื้นที่ช่องบกพื้นที่ช่องอันม้าพื้นที่ซำแตนะครับแล้วก็ชุดตรวจการภูผีช่องตาเท่านะครับเขาพระวิหารบริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระนะครับพื้นที่ภูมะเขือพื้นที่ช่องจอมพื้นที่ปราสาทตาควายแล้วก็พื้นที่ปราสาทตาเมืองทมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของพื้นที่ที่มีการปะทะอยู่ณปัจจุบันนี้ครับเรื่องที่3ครับอยากจะขอเรียนให้ทราบถึงมติของสภาความมั่นคงแห่งชาติครั้งที่7/2568ที่ประชุมไปแล้วเมื่อวานนี้เป็นวาระพิเศษครับเรื่องแรกที่ทางสภาความมั่นคงแห่งชาติได้มีมติก็คือในเรื่องของการอนุมัตินะครับให้กองทัพดำเนินการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยเรื่องที่2ก็คือให้กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งให้การดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นะครับโดยพิจารณาจากกลไกช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับซึ่งผมได้ชี้แจงไปแล้วในเรื่องของมาตรการต่างๆที่กระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการอยู่ตอนนี้นะครับเรื่องที่3ก็คือเรื่องของให้กระทรวงการต่างประเทศนะครับทำการประท้วงและประณามการกระทำของกัมพูชาที่ละเมิดต่ออธิปไตยของไทยและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องที่4ก็คือให้สบทกนั้นบริหารจัดการสถานการณ์ชายแดนและให้ข้อมูลข่าวสารและข้อเท็จจริงโดยบูรณาการร่วมกับกองทัพนะครับกระทรวงการต่างประเทศสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยครับส่วนวาระเพื่อทราบในที่ประชุมของสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการรายงานไปที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.โดยมีครม.ได้มีมติเห็นชอบแล้วไปเมื่อวันที่23กรกฎาคม2568 3เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกก็คือให้กระทรวงการต่างประเทศนั้นลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชานะครับเรื่องที่2ก็คือให้กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อย่างเต็มที่และเรื่องที่3ก็คือกระทรวงการคลังพิจารณามาตรการทางภาษีเพื่อช่วยเหลือภาคเอกชนและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ครับอันนี้ก็คือเป็นประเด็นในเรื่องของความมั่นคงที่ผมอยากจะขอนำเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบในวันนี้นะครับในส่วนนี้จะขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษครับSo good afternoon to all the viewers and members of the press present here as part of the ad hoc Center for Thailand-Cambodia border situation press briefing today. Firstly, we discussed the issues concerning the condolences that we express for the losses suffered by the Thai people due to the attack by the Cambodian military, which began firing at Thai forces yesterday morning. This compelled the Thai side to respond. The clash was unexpected, and we were unfortunately unable to warn the public in advance. However, the fighting has continued to the present time, and therefore we would like to issue a warning to civilians on both sides who remain in the border areas to evacuate from the combat zones to reduce or prevent collateral damage. And as of July 25th, 2025, at 0900 hours, the latest figures of casualties are as follows. On the civilians, the affected civilians who passed away as a result of the fighting was 14. The severely injured casualty was 7, moderately injured 13, slightly injured 11, bringing the total of individuals or civilians affected as a result of the fighting to 45. The Ministry of Interior, through the provinces of Surin, Ubon Ratchathani,ศรีสะเกษ and Buriram, has already evacuated over 130,000 civilians, almost 100% of the local population in the affected areas. The provinces have established evacuation shelters capable of accommodating over 300,000 people and deployed village security units, or Shorobor to ensure the safety of civilians in various areas. In addition, the Ministry of Public Health has evacuated patients and medical personnel from 11 hospitals located within or affected by the fighting areas, out of which 4 hospitals have been evacuated completely and shut down. For victim assistance covering the deceased, disabled, and the injured, the Department of Disaster Prevention and Mitigation and the Office of the Permanent Secretary to the Prime Minister's Office have laid out guidelines
under official regulations to provide public assistance, and budgets and related emergency funds will be allocated accordingly. Details will be provided in later time. As reported in the media, the Cambodian military attacks have targeted locations such as hospitals, which constitutes a violation of the Geneva Conventions and is considered inhumane conduct. And we strongly condemn such act. Secondly, on the situation reports as of July the 25th, 2025 at 08:30 hours, the Cambodian forces continue to use heavy weapons and long-range weaponry supporting fire to attack the front lines and rear areas, affecting civilians and humanitarian sites such as hospitals. Clashes have been reported in 12 areas, including Chongbok, Chong An Ma, Samtap area, and Chong Ta Thao. These are the few of the examples that have been reported as the conflict areas. Thirdly, in terms of the resolutions from the meeting of the 7th National Security Council conducted yesterday as a special session, the results or the outcomes of the meeting are as follows. The military is to defend, the Thai military that is to defend Thailand's sovereignty and territorial integrity. The Ministry of Interior and relevant agencies are to urgently care for people affected by the situation using existing assistance mechanisms. The Ministry of Foreign Affairs is to file a protest and condemn Cambodia's violations of Thailand's sovereignty and international law. And the ad hoc Center for Thailand-Cambodia border situation is to manage the border situation and provide accurate information and facts, coordinating with the military, Ministry of Foreign Affairs, National Security Council, Ministry of Interior, and other related agencies. Additionally, the National Security Council meetings was made aware of the Cabinet's resolution given on the 23rd of July 2025, and these are as follows. The Ministry of Foreign Affairs is to downgrade diplomatic relations with Cambodia. Secondly, the Ministry of Interior and related agencies are to fully assist civilians affected by the situation. And thirdly, the Ministry of Finance is to consider tax relief measures to support private sector and public impacted by the conflict. So these are the points that on part of the security affairs that have been reported at the ad hoc center meeting today. So I'll now pass the microphone to our colleague for the foreign affairs issues ส่งต่อให้ทางผู้แทนของกระทรวงการต่างประเทศนะครับในการแถลงประเด็นที่เกี่ยวข้องครับค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องสรุปประเด็นสำคัญของการหารือในสบทกเมื่อเช้านี้นะคะขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งนะคะในนามของกระทรวงการต่างประเทศต่อการสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการปะทะที่เริ่มต้นโดยฝ่ายกัมพูชานะคะการสูญเสียครั้งนี้รวมถึงพลเมืองบริสุทธิ์โดยเฉพาะการเสียชีวิตของเด็กที่นอกเหนือจากจะละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศแล้วนะคะเป็นการละเมิดศีลธรรมและการเป็นมนุษย์และควรที่จะได้รับการประณามอย่างเต็มที่โดยประชาคมระหว่างประเทศขอย้ำนะคะว่าการตอบโต้ของฝ่ายไทยจะมีความชัดเจนจะมีความเหมาะสมนะคะในการป้องกันตนเองตามข้อ51ของกฎบัตรสหประชาชาติสำหรับพัฒนาการสำคัญนะคะที่ได้มีการหารือกันในวันนี้นะคะมี5ประเด็นด้วยกันนะคะในส่วนที่กระทรวงการต่างประเทศกำลังติดตามอยู่นะคะสำหรับประเด็นแรกนะคะเรื่องของแถลงการเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะที่ทางกระทรวงการต่างประเทศได้ออกมาเมื่อวานนี้นะคะที่ฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงฝ่ายไทยนะคะซึ่งเป็นการโจมตีที่รุนแรงต่อเนื่องและไม่ได้มีเพียงเป้าหมายทางทหารแต่ยังก่อให้เกิดความเสียหาย
แก่พลเรือนชาวไทยนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนและสถานที่สาธารณะที่สำคัญเช่นโรงพยาบาลอันเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายนะคะรวมทั้งที่อาการที่มีขอโทษนะคะที่มีอาการสาหัสตามที่ท่านโฆษกด้านความมั่นคงเพื่อได้รายงานเมื่อสักครู่นี้เองนะคะทางกระทรวงการต่างประเทศได้ออกแถลงการณ์ฉบับนี้นะคะระบุชัดเจนว่ารัฐบาลไทยประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการกระทำของกองทัพกัมพูชาและได้ลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตนะคะด้วยการเรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชากลับประเทศไทยและได้ขอให้เอกอัครราชทูตกัมพูชากลับประเทศเช่นกันการกระทำของกัมพูชาเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงโดยเกิดขึ้นซ้ำๆนะคะนับตั้งแต่กรณีทหารไทยเหยียบกับระเบิดเมื่อวันที่16และเมื่อวันที่23ต่อมานะคะกรกฎาคม2568ขอโทษนะคะซึ่งรัฐบาลไทยเรียกร้องให้กัมพูชาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยุติการโจมตีเป้าหมายทั้งทางทหารและโดยเฉพาะพลเรือนรวมถึงยุติการละเมิดอธิปไตยของไทยโดยทันทีโดยรัฐบาลไทยพร้อมที่จะยกระดับมาตรการป้องกันตนเองหากกัมพูชายังไม่ยุติการกระทำที่เป็นการโจมตีทางอาวุธและละเมิดอธิปไตยของไทยนะคะตามหลักสากลและกฎหมายระหว่างประเทศขอย้ำอีกครั้งนะคะการกระทำดังกล่าวของฝ่ายกัมพูชาเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศโดยเฉพาะตามข้ออนุสัญญาเจนีวาฉบับที่1นะคะเกี่ยวกับการคุ้มครองโรงพยาบาลนะคะและฉบับที่4เกี่ยวกับการคุ้มครองหน่วยแพทย์นะคะรวมถึงเป็นการกระทำที่ขาดมนุษยธรรมต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์นะคะสำหรับเรื่องที่2ที่ได้มีการหารือกันในที่ประชุมวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการหารือกับภาคเอกชนนะคะเพื่อเตรียมการแผนช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาในขณะนี้นะคะเมื่อวานนี้วันที่24กรกฎาคมนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะได้สั่งการให้เชิญภาคเอกชนโทษนะคะพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องมาหารือเกี่ยวกับแผนการช่วยเหลือคนไทยในกัมพูชากรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะซึ่งท่านรัฐมนตรีได้เข้าร่วมเป็นประธานการประชุมด้วยตนเองนะคะทางออนไลน์จากนครนิวยอร์กซึ่งท่านตอนนี้อยู่ที่นครนิวยอร์กนะคะที่ประชุมได้หารือถึงการเตรียมการอย่างเป็นรูปธรรมนะคะเพื่อรองรับสถานการณ์และดูแลช่วยเหลือคนไทยหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินใดๆนะคะซึ่งทุกภาคส่วนก็ได้ยืนยันความพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคะเพื่อสวัสดิภาพและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไทยที่ในขณะนี้อยู่ในกัมพูชาทุกท่านนะคะสำหรับเรื่องที่3ที่ได้มีการหารือในที่ประชุมเมื่อเช้านี้นะคะเกี่ยวกับการส่งหนังสือถึงUNSC นะคะตอบโต้ฝ่ายกัมพูชาตามที่ปรากฏในรายงานข่าวว่าฝ่ายกัมพูชานะคะได้ส่งหนังสือถึงประธานของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะคะที่เรียกว่า UNSC ขอให้เรียกประชุมด่วนเพื่อยุติเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายรุกรานอธิปไตยกัมพูชานะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามกับความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิงขอเรียนว่าฝ่ายไทยโดยกระทรวงการต่างประเทศก็นะคะก็ได้มีหนังสือถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเช่นกันนะคะเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเช่นกันนะคะซึ่งไทยมีหลักฐานว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนนะคะและมีการใช้ความรุนแรงจนพลเรือนฝ่ายไทยเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากเป็นการรุกรานอธิปไตยและเป็นการเป็นที่ประจักษ์นะคะอย่างชัดเจนต่อประเทศไทยโดยขอให้ประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินี่นะคะเวียนหนังสือของฝ่ายไทยเป็นเอกสารของ UNSC ทางการนะคะเพื่อให้สมาชิก
ทุกประเทศได้รับทราบด้วยนะคะอย่างที่ได้รายงานเมื่อวันก่อนนะคะท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศก็พอดีอยู่ที่นครนิวยอร์กในขณะนี้นะคะและยังได้มีโอกาสที่จะพบกับบุคคลสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้แทนของประเทศปากีสถานนะคะซึ่งในขณะนี้เป็นประธานของ UNSC สำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะและท่านยังได้พบกับผู้แทนของปานามานะคะปานามาเป็นประเทศที่จะเป็นประธานของ UNSC สำหรับเดือนหน้านะคะเพื่อที่จะชี้แจงจุดยืนและนำเสนอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะท่านยังได้พบกับเลขาธิการสหประชาชาติอีกด้วยนะคะล่าสุดทราบว่าวันนี้นะคะในเวลา15 นาฬิกาเป็นเวลาท้องถิ่นของนิวยอร์กนะคะของวันศุกร์นะคะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะจัดประชุมแบบปิดเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะขอเรียนว่าการประชุมในลักษณะนี้นะคะจัดขึ้นเป็นปกติเมื่อมีเหตุการณ์ปะทะระหว่าง2ประเทศที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะตรงจุดไหนก็แล้วแต่นะคะในโลกนี้และไม่ใช่เป็นการประชุมเพื่อลงมติใดๆนะคะแต่เป็นเพียงการหารืออย่างไม่เป็นทางการนะคะแล้วก็เชิญคู่กรณีพร้อมกับสมาชิก15ประเทศนะคะทั้งสมาชิกถาวรและสมาชิกไม่ถาวรของ UNSC นะคะเพื่อให้ข้อมูลให้เป็นที่รับทราบนะคะผู้เข้าร่วมอย่างที่แจ้งเมื่อสักครู่นะคะก็จะเป็น15สมาชิกของ UNSC และคู่กรณีซึ่งในกรณีนี้ก็แน่นอนก็จะเป็นไทยกับกัมพูชาสำหรับฝ่ายไทยนะคะก็จะเป็นท่านทูตนะคะที่ประจำอยู่ที่นิวยอร์กนะคะมีทีมงานที่สนับสนุนท่านนะคะและมีการประสานงานอย่างเป็นประจำกับกระทรวงการต่างประเทศที่เมืองหลวงนะคะขอเรียนเพิ่มเติมด้วยว่าเมื่อวัน2 วันนี้อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะคะท่านรัฐมนตรีเองก็ได้พบกับหลายๆท่านนะคะเพื่อที่จะชี้แจงเกี่ยวกับกรณีและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วท่านรัฐมนตรีเองจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยคืนนี้นะคะและน่าจะมีการจัดรายงานกับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะว่าท่านได้พบกับใครมีรายละเอียดอะไรบ้างและที่ประชุมของ UNSC ได้มีการพูดคุยกันอะไรบ้างด้วยนะคะอย่างมากอาจจะมีการแถลงการเพิ่มเติมนะคะไม่ใช่เป็นมติของที่ประชุมนะคะเพื่อที่จะเรียกร้องให้ยุติการปะทะกันนะคะโดยเฉพาะเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายพลเรือนนะคะอันนี้ก็เป็นหลักสากลสำคัญของที่ประชุมที่อาจจะเป็นไปได้นะคะสำหรับเรื่องที่4ในขณะที่สื่อต่างประเทศในขณะนี้มีความสนใจและติดตามพัฒนาการเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะโดยทราบว่าได้มีการส่งทีมงานของสำนักข่าวสื่อต่างประเทศนะคะลงในพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลเพื่อติดตามสถานการณ์ได้รายงานให้ประชาคมโลกได้รับทราบด้วยนะคะขอเรียนว่าในวันนี้ท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะมีกำหนดให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนรายใหญ่ของต่างประเทศนะคะขอยกตัวอย่างเป็นสื่อวันนี้ที่นัดมาได้นะคะเป็นสื่อจาก Reuters AFP Channel News Asia และ Al Jazeera นะคะเพื่อเผยแพร่ข้อเท็จจริงแนวทางและการดำเนินการของประเทศไทยให้ต่างประเทศได้รับทราบอย่างครอบคลุมทั่วโลกอีกด้วยนะคะจึงขอให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจได้นะคะว่ากระทรวงการต่างประเทศกำลังทำงานอย่างเต็มที่เพื่อสื่อสารเรื่องราวและท่าทีของไทยไปสู่ต่างประเทศอย่างชัดเจนอยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับเรื่องที่5ที่ได้มีการพูดคุยในวันนี้นะคะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับกรอบ UNESCO นะคะแล้วก็เป็นชิ้นข่าวปลอมชิ้นหนึ่งนะคะที่อยากจะชี้แจงให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะคะสำหรับประเด็นแรกทางกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลปินแห่งกัมพูชานะคะเพิ่งได้ออกแถลงการณ์บางท่านอาจจะเห็นในสื่อโซเชียลในวันนี้นะคะเมื่อเช้าวันนี้นะคะแถลงการณ์นี้ประณามกองทัพไทยว่าเมื่อวันที่24 กรกฎาคมได้กระทำการรุกรานสร้างความเสียหายให้
ตัวปราสาทพระวิหารนะคะซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะกฎหมายคุ้มครองแหล่งวัฒนธรรมภายใต้กรอบยูเนสโกนะคะอย่างไรก็ตามการปะทะกันระหว่างกองกำลังไทยกับกัมพูชาในวันที่24กรกฎาคมนะคะโดยฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายที่ยิงก่อนนะคะพูดง่ายๆเกิดขึ้นที่ห้วยตามะเรือนะคะผูมะเขือซึ่งอยู่ห่างจากตัวปราสาทพระวิหารถึง2กิโลเมตรนะคะ2กิโลเมตรจึงเป็นไปไม่ได้นะคะเป็นไปไม่ได้จริงๆที่จะมีกระสุนหรือว่าสะเก็ดระเบิดที่สามารถที่จะเดินทางไปไกลถึงปราสาทพระวิหารนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ฝ่ายไทยก็จะชี้แจงขอโทษนะคะโดยหนังสือเช่นกันนะคะนอกจากนี้เมื่อวันนี้ได้มีการรายงานข่าวโดยสำนักข่าวต่างประเทศรายหนึ่งนะคะที่นำเสนอภาพการโจมตีปั๊มน้ำมัน 7-Eleven สาขาปตท.นะคะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะแต่เป็นการเสนอภาพว่าเกิดขึ้นในสถานที่แห่งหนึ่งในกัมพูชานะคะซึ่งเป็นข่าวปลอมนะคะท่านอาจจะดูจากจอในขณะนี้นะคะทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะจะเดินหน้าติดตามข่าวปลอมในลักษณะนี้ต่อไปนะคะเพื่อทำความเข้าใจและชี้แจงกับสำนักข่าวต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะสำหรับบทส่งท้ายสำหรับวันนี้นะคะเช่นเคยนะคะขอส่งกำลังใจให้พี่น้องประชาชนนะคะอยู่ตามแนวชายแดนทางรัฐบาลโดยทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งส่วนกลางและในพื้นที่และทั้งฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายพลเรือนนะคะจะดำเนินการทั้งในด้านความมั่นคงในด้านการทูตในด้านการบริหารจัดการในพื้นที่ชายแดนตลอดจนมาตรการคุ้มครองความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนเพื่อปกป้องอธิปไตยผลประโยชน์ของชาติและท่าทีไทยในเวทีอย่างเต็มกำลังนะคะนอกจากนี้ขอฝากกับพี่น้องประชาชนอีกประเด็นหนึ่งว่าท่ามกลางสถานการณ์เช่นนี้นะคะเราต้องพยายามที่จะแยกแยะระหว่างการดำเนินการของฝ่ายรัฐบาลและกองกำลังหรือกองทัพนะคะของไทยและของกัมพูชาและประชาชนทั่วไปนะคะต่อไปนี้นะคะขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษเช่นเคยนะคะสำหรับสื่อมวลชนต่างประเทศที่กำลังติดตามสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดนะคะ So good afternoon, and let me switch now to English for the international media, diplomatic corps, and our foreign friends tuning into the Ad Hoc Center for Thailand-Cambodia Border Situation press briefing today. But before I share updates from the discussions that we had this morning, let me first and foremost start off by expressing my deepest regrets, my deepest condolences, and my deepest sympathies on behalf of the Ministry of Foreign Affairs for the losses suffered as a result of the armed attacks that were initiated by the Cambodian forces yesterday. These losses and fatalities include innocent civilians and children, which in addition to violating international humanitarian law, is a violation of morality and common humanity, and should receive the full condemnation of the international community. Let me reiterate in no uncertain terms that the Thai response will be clear, it will be proportionate, and it will be focused on military targets in self-defense and in accordance with Article 51 of the United Nations Charter. Let me return now to sharing with you the key developments discussed today that the Ministry of Foreign Affairs is following quite closely. There are 5 issues that I would like to share with our audiences today. First and foremost is the statement on the Thailand-Cambodia situation, where yesterday, once again, and let me put on record that the Ministry of Foreign Affairs issued a statement regarding Cambodian forces opening fire on Thai forces with heavy artillery. As we now know, the attacks were conducted not only against military targets, but also civilian ones, causing significant damage to Thai civilians and civilian objects, particularly in residential areas, public areas, and facilities, including hospitals. As reported by our security affairs spokesperson just now, the attacks tragically resulted in multiple fatalities and injuries to Thai civilians and children.
many of whom are still in critical condition. In response, as I just mentioned, the Ministry of Foreign Affairs issued an official statement condemning in the strongest terms the actions of the Cambodian side. And in addition, the Royal Thai government has decided to downgrade our diplomatic relations and recall the Thai ambassador to Cambodia, as well as requested the government of Cambodia to recall its ambassador to Thailand. Cambodia's actions were blatant and repeated violations of international law, underscored clearly by the multiple incidents of Thai personnel stepping on landmines on the 16th and the 23rd of July. The Thai government calls upon Cambodia to be held accountable for these incidents, immediately cease attacks, particularly on civilian targets, and cease violations of Thailand's sovereignty. The Royal Thai government is prepared to intensify our defense measures if Cambodia persists in its armed attack and violations upon Thailand's sovereignty. And again, we will do so in accordance with international law. Once again, what is alarming and simply unacceptable is that these acts by Cambodia constitute violations of international humanitarian law, particularly the First Geneva Convention on the Protection of Hospitals and the Fourth Geneva Convention on the Protection of Medical Units and Establishments, which have caused human suffering and hardship to innocent civilians. The second issue that was discussed today was preparations to assist Thai nationals in Cambodia in case of emergency. Yesterday, the Foreign Minister, Tan Marit Sengiampong, instructed the Ministry of Foreign Affairs to convene an urgent meeting with the relevant private sector actors and government agencies to discuss contingency plans to assist Thai nationals in Cambodia in case of emergency. The minister chaired the meeting himself online from New York. The meeting discussed concrete response plans to provide support to Thai citizens in emergency situations, and all sectors and agencies reaffirmed their full readiness to cooperate in ensuring the safety and well-being of Thai nationals in Cambodia. The third issue that was discussed today was the issue related to the United Nations Security Council. As you may have seen in media reports, Cambodia has submitted a letter to the United Nations Security Council, or the UNSC, calling for an urgent meeting of the council, and as to be expected, falsely alleging that Thailand violated Cambodian sovereignty, an allegation which is completely untrue and contrary to the facts. In this regard, the Ministry of Foreign Affairs has sent Thailand's letter to the President of the United Nations Security Council as well to present the evidence and facts of the situation, which clearly prove that the Cambodian side was the first to initiate the attacks by opening fire. To further underscore these facts, these acts of violence have resulted in numerous civilian fatalities and casualties, which clearly constitute aggressive and hostile acts against Thailand's sovereignty. Our letter also requested the president to circulate the letter to all members of the Security Council for their urgent attention and consideration. As reported the other day, the Ministry of Foreign Affairs, who is in New York already for the HLPF, had the opportunity to meet with important figures such as Pakistan, the UNSC chair for the month of July, and Panama, the UNSC chair for the month of August, as well as the UN Secretary General. He explained Thailand's position and facts that happened along the Thai-Cambodian border. This UNSC meeting has been confirmed for today, Friday afternoon, New York time. It is a closed meeting which are convened as matters of routine when armed clashes occur between member states. The 15 UNSC member countries, both permanent and non-permanent members, as well as the two countries concerned, of course, in this case, being Thailand and Cambodia, will participate in the session that has been announced for Friday and that has been circulated in social media since this morning. And the meeting will deliberate on ways forward in this matter. Let me clarify that this is not a meeting where resolutions are issued, but rather an informal consultation to hear the facts and information. A statement might be issued to express concern, and we are expecting something along these lines, and we are beginning to see, as a matter of fact, from other countries, their expressions of concern to condemn the violence and specifically to condemn the attacks on innocent civilian targets, calling for the two sides to negotiate and end the fighting. As I said before, our foreign minister has met with key persons involved in this process,
in New York, and he will be back in Thailand later tonight and is scheduled to return to speak to our friends from the media community, possibly at some time tomorrow, and we will let you know right away regarding that possible opportunity to meet so that you can hear from him directly about his trip to New York and about the conclusion of the meeting of the UNSC this Friday. The fourth issue that was discussed at the meeting this morning was a press briefing, was a opportunity for the spokesperson of the Ministry of Foreign Affairs to give interviews to the international media. Currently, we know there is a lot of interest from international media on the situation along the border, and we know that many media teams are already beginning to travel there to cover the story more closely. And in order to continue to provide information and facts from the Thai side to the international community, today the MFA spokesperson is scheduled to give interviews to several major international media outlets to ensure that our international friends receive the facts and the reasoning behind our actions, as well as comprehensive updates and latest updates, as a matter of fact, on what we intend to do in the international arena. The public can rest assured that the Ministry of Foreign Affairs is always doing all we can to communicate our facts and our positions clearly to the international community. The fifth issue regards the cultural heritage and the UNESCO forum, as well as another bit of fake news that I'd like to draw the attention of our media friends and diplomatic corps stationed here in Thailand too. As reported in some outlets, the Ministry of Culture and Fine Arts of Cambodia issued a statement today condemning the Thai military for causing damage to the Pravihan Temple, which is on UNESCO's World Heritage Registry, resulting from the clashes that took place yesterday. The statement falsely alleges that Thailand violated international law, particularly those concerning protection of cultural heritage within UNESCO frameworks. Let me be very clear about this. The clashes between our two countries on the 24th of July occurred in a completely different area, which is located 2 kilometers away from the temple being discussed. It would be therefore practically impossible and incredulous at that, if I may say so, to imply that ammunition rounds or shrapnel were able to reach the temple from those areas. Therefore, the Thai side strongly rejects such claims made by Cambodia and will issue a written clarification as well. Another bit of fake news that I would like to draw everyone's attention to is a picture circulating of a gas station that was hit by heavy rocket fire by the Cambodian side that was incorrectly portrayed to be located in Cambodia. The Ministry of Foreign Affairs will do our best to contact media outlets to correct such misinformation, and we will continue to do so in the days ahead. For my final remarks today, as always, I would like to send our sincere encouragement to our brothers and sisters living along the border at the Thai-Cambodian border areas. The government, with all of the relevant agencies, both central and local, and both security and civilian sectors, will take actions in terms of security, diplomacy, border area management, as well as measures to protect the safety of everyone along the border and to protect our sovereignty, our national interests, and Thailand's position on the world stage with all our effort. Allow me to emphasize at this time as well to the public that during these times, which are very sensitive times, we must clearly distinguish between the actions taken by the government and by the armed forces of both sides and the general public. The armed clashes between the two countries are disputes between states. They are not disputes between the people, the public, the population on both sides. Thank you very much for your attention today, and I'll hand the floor back to our spokesperson for Security Affairs. ขอบคุณครับคุณมาราตีครับก็จะสังเกตได้ว่านะครับในช่วงที่ผ่านมาเราจะมีเฟกนิวส์แล้วก็มีข้อมูลข่าวสารที่ถูกบิดเบือนไปอย่างมากเลยทีเดียวผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ทั้งหลายนะครับก็ยังไงก็ขอวิงวอนให้ทางพี่น้องประชาชนนะครับได้ติดตามข้อเท็จจริงข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงจากทางการนะครับผ่านทาง Facebook Page ของ
ศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชานี่คือชื่อตาม Facebook นะครับศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชานะครับทีมไทยแลนด์ได้ตลอดนะครับเราจะพยายามที่จะเอาข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เอาข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีนะครับมาโพสต์อยู่ใน Facebook Page นั้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องครับสำหรับวันนี้การแถลงข่าวก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ